วัสดีครับผมตอนนี้ไปกับปอครับผมอยู่ที่ตลาดดีจานะครับมากันที่ร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับตอนที่เป็นกำลังโด่งดังในโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะครับซึ่งที่นี่ก็จะเด่นเป็นเรื่องยำนะครับผมยำปูดองแล้วก็กุ้งดองกุ้งแช่น้ำปลานะครับกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมเค็มมีกั้งด้วยนะครับเรามาชมยำกันเลยนะครับผมนี่นะครับทำกันสดๆเลยอันนี้เป็นน้ำยำสูตรปลาร้านะครับผมสูตรปลาร้านะครับน้ำยำซีฟู้ดก็น่าทานนะฮะก็คือที่นี่ก็ขายราคา50 บาทเมนูครับทุกๆเมนูนะครับผมราคา50 บาทเอาปูดองน้ำปลาครับเป็นปูดองน้ำปลากุ้งดองน้ำปลานะครับผมหอยนางรมครับแล้วก็ไข่ส่วนไข่แดงเค็มนี่ก็เพิ่ม10 บาทใช่ไหมครับผมฟองละ10 บาทนะครับเรียบร้อยแล้วครับอยากให้ดูการยำนี่นะครับไข่แดงเค็มแน่นๆเลยครับยำปูม้าดองแช่น้ำปลานางรมเป็นยำพิจาอร่อยสวยสดในใจยักษ์ร้านเดือนทะเลเดือดพิจาอร่อยจัดจ้านในด้านพระราม3ในพิจาอยากขายเลยนะจ๊ะนะครับสวยสดเลยพี่สวยสดเลยนะครับผมในย่านพระราม3นะฮะสาขาตลาดนินจานะครับครับที่เห็นกันอยู่นี่ก็คือสาขานินจาอมตะนครนะครับผมเจ้าแรกนะครับผมเจ้าแรกชลบุรีนะฮะวันนี้ครับเป็นผักนะครับหันไม่ทันค่อนข้างที่จะหมดไปเยอะแล้วนะเพราะลูกค้าเข้ามาแบบรัวๆเลยปกติเป็นผักครับเขาไม่ทันให้ดูวัตถุดิบครับผมนี่ครับปูม้านะครับก็ขนาดไซส์นะฮะขนาดไซส์ก็จะคล้ากันไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองน้ำปลานะครับหอยนางรมและไข่แดงเค็มนะครับไข่แดงเค็มสุกแล้วนะครับผมให้ดูส่วนน้ำยำนะน้ำยำซีฟู้ดตัวนี้เข้มข้นแน่นๆนะครับผมไปก็จะเป็นน้ำยำสูตรปลาร้านะฮะนี่เดือนเทเลเดือดนะฮะคือถ้าเกิดลูกค้าสั่งเนี่ยอย่างเดียว50 บาทก็คือ2อย่างก็คือเพิ่มราคาขึ้นไปใช่ไหม100อย่างละ50ยำปูม้าดองแช่น้ำปลานางรมพิจาชุล่า10 บาท50 บาทพิจาอยากขายพิจาเจเดนทะเลเดือดนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ได้พิจาอร่อยจัดจ้านเลยพิจาอร่อยสวยสดพิจาอยากขายเลยนะจ๊ะลูกค้าก็สั่งยำหอยนางรมนะครับผมนี่คือ100นะครับ100 บาทนะครับหอยนางรมกับกุ้งรวมกันเป็นหอยนางรมกับกุ้งรวมกันปลาร้าเนาะปลาร้าก็2 กระบวยปลาร้านะฮะ2 กระบวยฮะข้นๆนะครับผมอร่อยที่สุดอร่อยแซ่บๆจ้ะแน่นๆนะครับผมโอ้โหดูฮะ100 บาทน่าทานนะครับ100 บาทนะฮะเต็มนะครับกะละมังนะครับผมก็มีบริการทั้งใส่ถุงแล้วก็ใส่ถ้วยนะครับผมอะไรสั่งได้เลยนะครับพิกัดนะครับผมของร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดเนี่ยอยู่ที่ตลาดนินจานะครับภายในโดมนะครับผมก็สังเกตที่ทางติดกับร้านหมูสะเต๊ะนะครับผมร้านยำปลาไหลครับทางร้านจะตั้งร้านติดกับร้านหมูสะเต๊ะนะฮะในณเวลานี้นี่ในส่วนของน้ำยำซีฟู้ดก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับผมใช้เพียง1 กระบวยเท่านั้นเองดูนะฮะปูม้าแน่นๆนะครับผมเน้นๆเลยนะครับผมเน้นๆพี่จ๋า50 บาทเน้น50 บาทครับผมนี่ในส่วนของน้ำยำซีฟู้ดนี่คือร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับที่จะขายของทานนะครับนี่นะครับนี่เป็นยำอะไรครับอันนี้ยำหอยนางรมจ้าหอยนางรมอย่างเดียวนะครับราคา50 บาทใส่ถุงหรือใส่มีทั้งกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมพี่จ๋าสั่งแบบไหนสั่งได้หมดทุกอย่างเลยพี่ยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมนะครับอยากขายยำปูม้าดองกุ้งแช่น้ำปลาหอยนางรมเป็นการพิจารณา10 บาท50 บาทพิจารณาอร่อยสวยสดพิจารณาอยากขายพิจารณาเจ๊เดือนทะเลเดือดพิจารณากดไลค์กดแชร์ได้เลยจ้าอร่อยจัดจ้านในย่านพระราม3นะครับที่สาขานินจานะจ๊ะพิจารณาอยากขายนะพี่โอ้โหแน่นๆกระมังนะฮะอันนี้เท่าไหร่ครับผม150ครับ150 บาทครับน้องได้ครับนี่นะฮะได้
ของก็คือ แน่นๆล้นๆกระมังเลยนะครับผม ใส่น้ำปลาร้าเด็ดซีฟู้ดครับเป็นไงแซ่บครับ ไม่ได้พี่ มันผสมกันมันจะไม่อร่อยรสชาติมันจะ ทำไป เพี้ยน ยาวๆนะครับผม เดี๋ยวให้ชิมเป็นยังแซ่บอร่อยที่สุดใน3โลก มีให้ชิมนะครับผม เดือด ให้ลูกค้าชิมด้วย ชิมฟรีจ้ะไม่คิดเงินไม่หักลบด้วยเดี๋ยวเป็นยังแซ่บ นี่นะครับผมอื้อหือแน่นๆครับวันนี้เมนูปูม้าออกดีมากๆเลยนะฮะแล้วรับรองเลยความสดความใหม่เนี่ย ใส่อะไรน้องช่วยโฟมหรือถุงครับใส่ถุง ลูกค้ามารอกันเยอะแยะนะครับผมตรงนี้ที่หน้าร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดก็มาเปิดเป็นไชายที่ตลาดนินจาครับก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนแวะมาชิมกันได้นะ ปลาร้าก่อนเนาะ ถ้าอย่างเดียว50ครับ2อย่าง100 บาท3อย่างก็150 บาทส่วนไข่แดงเค็มฟองละ10 บาทครับผมอันนี้เป็นยำหอยนางรมนะครับผมอื้อหือดูเครื่องครับ อันนั้นร้อยของน้องคนนี้ ที่200 อันนี้ใส่อะไรสั่งได้นะครับ50หรือ100นะครับพี่ได้ครับเดี๋ยวแค่เห็นแล้วพี่ส่งแล้วครับน้ำปลาร้ามา นี่นะฮะ เลือกมาเลยจ้ะอร่อยจัดจ้านที่เด็ดเด็ดและทะเลเด็ดครับ ปลาร้านะครับอร่อยจ้านแน่นอนเลยแน่นๆนะครับผม แน่นๆพี่หวานสดอร่อยครับ ปลาสดอร่อยจริงๆนี่กินได้ทั้งทุกส่วนใช่ไหมครับ กินได้ ทุก ทุก ส่ ส่ ว วน น เลย ครับ อืม น้ำต้นได้หมด ดูนะครับผมเราให้ไม่ยั้งนะครับผม ใส่ถ้วยโฟมหรือว่าอะไรครับใส่ถุง เรียบร้อยกันไปแล้วครับกับยำปูม้าดอง สั่งได้เลยนะคะ ส่วนกุ้งนะครับกุ้งมีความที่ลองชิมมาแล้วกุ้งมีความแน่นมากเลย แล้วก็มี ปลาร้าเนาะ หวานมากเลยลูกค้ามารอคิวกันแน่นนะครับผมตอนนี้ตอนนี้เป็นวันแรกนะที่มาลงเป็นชายที่นี่ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีครับผม อะไรนะ ของบางอย่างก็เริ่มทยอยที่จะหมดไปแล้วนี่เป็นส่วนในส่วนกุ้งดองน้ำปลานะครับ จริงๆมันจะมีพริกโรยนะครับ มีพริกโรยใช่ไหมครับ วันนี้ก็วันแรกน้องก็ไม่ทัน ครับผม แล้วก็จะโรยกระเทียมโรยพริกมันจะดูน่ากินเหมือนในเพจอะพี่ไปดูในเพจได้ ครับผมมีกระเทียมใช่ไหมกระเทียมฝานแล้วก็มีพริกลงไปใช่ไหมครับ ได้ครับใบตะโข เหมือนกันไหม เหมือนกันแต่อันนี่จะใส่กระเทียมไม่ได้ ใช่อ๋อ มันจะแดง อ๋อครับผม ยำปูม้าดองย่าน้ำปลาน้ำลมพี่จ่าชุล่า10 บาท50 บาทพี่จ่าอร่อยสดๆจ้าอยากขายอยากทานนะพี่จ่า ลูกค้าเห็นปักหมุดไว้นะฮะแล้วก็เพราะว่ามาลงที่ตลาดนินจาโอ้โห ผม ก็อย่าลืมนะครับร้านเจเดือนทะเลเดือดบายพี่บุ๋มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับผมแล้วก็มาลองชิมรสชาติยำปูม้าดอง แล้วก็กุ้งดองนะครับผมว่าจะเด็ดแค่ไหนนะครับผมอย่างที่บอกไปเบื้องต้นคลิปนะครับมีน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำซีฟู้ดก็เดี๋ยวให้ทางพี่บุ๋มฝากร้านหน่อยนะครับผมฝากร้านหน่อย ค่ะติดตามได้นะคะตลาดนินจาขายวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ โอเควันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะ ก็ตลาดเปิดเลยนะคะ4 โมงถึง5 ทุ่มค่ะ ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมไปกับปอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ